ตาไม่แต่ว่าออกไปนะพี่แมนก็เอาลูกกระสุนมาวางทำแบบนี้อย่าเลยเนี่ยเก็บกิ๊บแบบ Yes, a little something different. I'm gonna draw the 5 targets. I'm just gonna shoot 2 shots. Hey, let's go. Well, let's go 3 shots. We're gonna go 3 shots on each body all the way across. That's 15. Right? So I'm gonna do a reload and I'm gonna do 3 shots in each head. ย้อนแสงว่ะ Okay, so just a little bit, yeah. So 3, 3, 3. I gotta remember to do 3, not 2. ย้อนแสงทางนู้นย้อนแสงมืดเขาจะทำการยิงนะครับยิงที่หัวเท่านั้นนะครับเป้าละ3นัดนะครับก็จะเป็น15นัดเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วก็ยิงซ้ำอีก1รอบนะครับ Alright, so let's see how fast I can do that. I gotta remember to do 3, not 2. Used to doing 2. Alright. Bye.การนั้นก็ตามแปลผิดนิดหน่อยหัวสามโอ้ฟ้าโอ้ฟ้านะครับเป็นหัวนี่ให้อันนี้ให้10:09 สวนกันเลยสวนกันเลยสวนกันเลยครับสวนกันเลย Yes. Yeah, right. ร้องไม่รู้เลยเหรอใช่ใช่ช่วยตั้งเป้าหน่อยครับมีนี่เหลือพี่จะถามว่า Yeah, sure. วางคาตรงนี้ด้วย Yeah. เดี๋ยวท้อเดี๋ยวท้อเลยกูเข้าเลยคู่ผมด้วยนะผมเข้าไปแท่งเดี๋ยวนะคะนี่ไม่คัทออฟค่ะไม่ได้ค่ะขอโทษนะคะยังเหมือนเลยเบาไม่รู้เสียงมีทำได้อยู่แต่ผลงานไม่พี่บอลมีที่ซ่อมเป้าหรือเปล่าพี่เพื่อนๆอยู่กันเยอะแยะเลยจอดใช้ก๊อกด้วยก๊อกตังดีกว่าไม่หลุดโซนเองจ้างนะโดนที่เดียวกันเลย คุยได้เลยแต่เขาเปลี่ยนในนั้นเปลี่ยนพวกผมไม่แน่ใจผมแต่งไประดับนึงเขาก็บอกโอเคอยู่นะแต่ไม่รู้เขาเปลี่ยนหรือเปล่าพี่บ๊อบโหลดกระสุนก็หล่อสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับติดตามชมได้ที่เจ้าของ Facebook ด้านหน้านี้นะครับไลฟ์ตั้งแต่เริ่มต้นแฮนซัมอะไรพี่ไม่เห็นคนถ่ายนะพี่ไม่ได้นะไม่เห็นคนถ่ายเอาล่ะเราไม่เห็นคนถ่ายโอเคดิวต่อไปอุ้ยโทษพี่บอลมาดิวต่อไปต้องเป้าไม่แน่ใจ
All right. Can do. I think one more thing here, guys. It's gonna be on one target. I'm gonna go on the middle target, just on number 3. โอเคจะยิงเป้าที่เป้ากลางครับ And I'm gonna shoot freestyle, strong hand, and support hand with some reloads in between. โอเคเขาก็จะยิงฟรีสไตล์ก็น่าจะเป็น2มือนะครับมือข้างที่ถนัดและมือข้างที่ไม่ถนัดในระหว่างนั้นก็จะทำการรีโหลดไปด้วย Okay. Normally I do 6. We're gonna do 10. โอเคป More กติ shooting. แล้ว It's ริ gonna ว be เนี้ย real simple. Sorry. That's all right. Just real simple. Gonna be draw 10 shots, freestyle, reload, 10 shots, strong hand, reload, transfer, 10 shots, support hand. ไหน Yeah. โอเคปกติแล้วนะครับที่เขาทำการฝึกนะครับ2มือเปลี่ยนซองกระสุนมือข้างถนัดเปลี่ยนซองกระสุนมือเขาไม่ถนัดเขาจะใช้การฝึกแบบ6นัดนะครับแต่ครั้งนี้เดี๋ยวเขาจะยิง10นัดให้เราดูนะครับ And shooting strong hand, support hand gonna be a little bit slower because you don't have as much muscle on the gun. But I'm trying to turn into the gun. I bring my shoulder up and I lock my arm out, and I try to control the gun the best I can. I got to balance it out. โอเคครับก็เขาบอกว่านะครับตอนที่เขายิงมือเดียวเนี่ยเขาพยายามที่จะสเตรทยืดแขนออกไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะยิงเกรงแขนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ All right, so see if I can count to 10. I'm used to doing 6 on this, but 10. Okay, here we go. 30 shots. Stand by. There we go. ล้วนๆอ๋ออัลฟา 11 seconds. ว้าว 30 นัดไม่มีหลุดจากวงเลยครับ นักกีฬาท่านใดชื่อนาทีทองดีครับ 30 นัดล้วน 30 นัดไม่มีหลุดจากวงเลย Yeah. ๆยอด ให้ป๊อปโชว์ให้ถามก่อนอันเนี้ยจากที่ทุกคนเห็นป๊อปโชว์ไปแล้วอะค่ะมีใครจะชาเลนจ์ป๊อปไหมคะไม่เอาใครจะชาเลนจ์ป๊อปได้ไม่ได้ ให้อยู่ครูตาไปเอาปืนมาเร็ว เชอรี่กับ เดี๋ยวเจอครูตาครับ พี่บอลบอกว่าเดี๋ยวคุณมาปืนหัก พี่บอลสู้หน่อย ใครบอก เฮ้ยผมว่าพี่บอลไวกว่า เก็บปืนใส่ซองไว้ครับ ใจเย็น